โอโหนเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เจอสำหรับการขายบนไอ้บ้านนั่นเพราะประเทศต่างๆทั่วโลกได้แก่อัฟกานิสถานแอลเบเนียแอลจีเรียอเมริกันซามูอันดอราแองโกลาแองกาวิลาแองตาร์กติกาแอนติกากรุงเทพมหานครได้ชื่อว่าเมืองที่มีชื่อยาวที่สุดในโลกบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊ก